คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับก็ออกมาแถลง9ข้อเพื่อที่จะสู้นะฮะกับคดียุบพรรคก้าวไกลโดยสรุปเนี่ยนะฮะ9ข้อเขาขึ้นแบ็กดรอปข้างหลังเลยนะฮะประเด็นแรกเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญไม่มีเขตอำนาจในการที่จะวินิจฉัยคดีนี้นะแล้วก็อธิบายไปนะฮะกระบวนการยื่นคำร้องของกกตเนี่ยไม่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ยประเด็นที่2แล้วก็ประเด็นที่3นะฮะคำวินิจฉัยเมื่อ31 มกราคม 67นะฮะไม่ผูกพันกับการวินิจฉัยในคดีนี้31 มกราคม 67ก็คือคุณธนาธรกับพรรคก้าวไกลโดนล้มล้างนะฮะการกระทำที่ถูกกล่าวหาไม่ล้มล้างไม่อาจเป็นปฏิปักษ์นี่คือประเด็นที่4ที่เขาตั้งไว้นะครับบอกว่าแล้วก็ถัดมาการกระทำตามคำวินิจฉัยเมื่อ31 มกราคม 67เนี่ยไม่ได้เป็นมติของพรรคแต่เป็นนโยบายพรรคแต่บอกว่าไม่ใช่มติของพรรคนะฮะถัดมาการโทษยุบพรรคต้องเป็นมาตรการสุดท้ายเมื่อจำเป็นฉุกเฉินฉับพลันและไม่มีวิธีการอื่นใดอันนี้ไปอ้างเอารัฐสภาของเยอรมันเนี่ยมาเทียบเคียงนะฮะถัดมาประเด็นที่7ศาลรัฐธรรมนูญไม่มีอำนาจตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรคนะประเด็นที่8จำนวนปีในการตัดสิทธิทางการเมืองต้องได้สัดส่วนกับความผิดนะและประเด็นที่9การพิจารณาโทษต้องสอดคล้องกับชุดกรรมการบริหารพรรคในช่วงที่ถูกกล่าวหานะฮะอันนี้ก็เป็นประเด็นที่เจ้าตัวแถลง9ข้อคิดเองสรุปเองว่ามันต้องเป็นแบบนี้ข้อกฎหมายจะเป็นแบบไหนไม่รู้ครับแล้วก็บอกว่าตอนนี้สมาชิกพรรคยังเหนียวแน่นเป็นเอกภาพการจะเป็นงูเห่าคือการฆ่าตัวตายทางการเมืองนะแล้วก็เชื่อว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่มีอำนาจตัดสินการเมืองหรือยุบพรรคนะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เรื่องย้ายพรรคตั้งพรรคใหม่ยังไม่ใช่เรื่องที่จะพิจารณาอันนี้การแถลงเมื่อวานนี้ของอดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลที่ไปกระทำจนกระทั่งถูกร้องว่าล้มล้างการปกครองด้วยมติเอกฉันท์แล้วจากนั้นกกตเมื่อเห็นว่าเฮ้ยมีพรรคเข้าข่ายล้มล้างการปกครองเขาจึงยื่นศาลรัฐธรรมนูญออกอีกเป็นก๊อก2ครับประธานกกตเมื่อวานนี้ฮะคุณอิทธิพรบุญประคองถูกนักข่าวถามนะว่าพรรคก้าวไกลนี่แถลงนะว่ากกตเนี่ยร้องแล้วกกตเนี่ยทำไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นเขาก็เลยต้องชี้แจงนะเขาไม่ได้ไปกดดันศาลนะแต่เพราะคุณไปกล่าวหาเขาคุณไปแถลงกล่าวหากกตว่ากกตเนี่ยปฏิบัติหน้าที่ไม่เป็นไปตามกฎหมายทางประธานกกตก็เลยชี้แจงสั้นๆนะเมื่อวานคือมันเป็นการดำเนินการไม่ใช่ตามระเบียบสืบสวนไต่สวนนะครับเป็นการดำเนินการตามระเบียบว่าด้วยการตรวจสอบข้อเท็จจริงระเบียบว่าด้วยการตรวจสอบข้อเท็จจริงไม่จำเป็นต้องทำเช่นนั้นครับแล้วในส่วนหลักฐานที่พรรคก้าวไกลเขาก็บอกว่ากกตเนี่ยใช้คำพิจารณาของศาลก่อนหน้านี้ที่เมื่อ31 มกราคมเป็นหลักฐานเพียงชิ้นเดียวส่วนตัวคาดว่ามันจะเพียงพอกับการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญครับผมตอบในนามคนเดียวนะครับว่าที่จำเป็นต้องส่งเรื่องไปศาลรัฐธรรมนูญเพราะว่ามาตราที่เกี่ยวข้องบอกว่าเมื่อกกตมีหลักฐานอันควรเชื่อว่าครับหลักฐานอันควรเชื่อว่านี่ก็คือคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเราถึงส่งไปครับถ้าไม่มีคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเราอาจจะต้องดำเนินกระบวนการตรวจสอบข้อเท็จจริงรวบรวมพยานหลักฐานมากกว่านี้ครับถ้ากกตไม่ทำนะกกตโดน157เพราะว่ากฎหมายเขียนชัดไงครับคุณสำเริงคำพอุอันนี้คอลัมนิสต์อาวุโสเลยนะโพสต์เฟซบุ๊กเอาแบนเนอร์ข่าวนะที่โพสต์โค้ดคำพูดของคุณพิธาว่าพิธางัด9ข้อสู้ยุบก้าวไกลชี้ศาลรัฐธรรมนูญไม่มีอำนาจพิจารณาคดีนี้เตือนอย่าทำลายประชาธิปไตยคือกล่าวหาดักไว้เลยนะคุณสำเริงคำพอุบอกว่าเริ่มต้นสู้คดีก็แพ้แล้วไปสู้ว่าศาลไม่มีอำนาจในการพิจารณาคดีไทยรักไทยอนาคตใหม่ล้วนแต่บอกว่าศาลไม่มีอำนาจแล้วสุดท้ายศาลก็สั่งยุบพรรคไม่เคยจำไม่เคยสรุปบทเรียนนะนี่คุณสำเริงคำพอุนะคือเรื่องประเด็นเรื่องข้อกฎหมายนะครับกรณีนี้ถ้าเกิดพบว่าใช้สิทธิเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองคือมาตรา49 วรรค 1นะกรณีของพรรคก้าวไกลและนายพิธาที่ถูกร้องก่อนหน้านี้เข้า49 วรรค 1แล้วคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเป็นเด็ดขาดมีผลผูกพันรัฐสภาคณะรัฐมนตรีศาลองค์กรอิสระและหน่วยงานของรัฐแล้วตัวข้อกฎหมายล่ะนะก็ตามพรบพรรคการเมืองกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองเขียนชัดกระทำการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจการปกครองประเทศโดยวิถีทางซึ่งไม่เป็นไปตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญถ้าเข้ากรณีนี้ก็ต้องนำเสนอยุบพรรคนะรัฐธรรมนูญมาตรา60บอกบุคคลจะใช้สิทธิเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครอง
ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นมุขไม่ได้เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นนี่คือตัวบทกฎหมายที่เกี่ยวข้องไอ้ที่แถลงเองเองเองว่าไม่มีกฎหมายไม่ทำตามกฎหมายคือเป็นการแถลงซึ่งไม่ได้มีผลอื่นเลยนอกจากสะกดจิตสาวกอะแล้วสาวกที่ไม่ไปดูข้อมูลด้านอื่นด้วยที่สำคัญตรรกะง่ายๆถ้าศาลไม่มีอำนาจยุบแล้วเขายุบมาได้ไงตั้งหลายพรรคแล้วใช่แล้วถ้าเกิดว่าไม่มีมูลอะไรเลยแล้วศาลจะวินิจฉัยมติเอกฉันท์หรือว่านายพิธากับพรรคล้มล้างการปกครองส่วนจะลงโทษยุบหรือไม่นี่เขากำลังจะวินิจฉัยนี่ตรรกะง่ายๆส่วนที่ไปเพิ่มเติมมาเองบอกว่าอะไรนะจะยุบพรรคก็ต่อเมื่อเป็นการป้องกันเฉพาะหน้าฉับพลันต้องฉับพลันเร่งด่วนอันยุบพรรคของต่างประเทศต้องเอาไว้สุดท้ายที่สุดไม่มีเรื่องอื่นที่ฉับพลันมันอยู่ไหนในรัฐธรรมนูญประเทศไทยมันอยู่ตรงไหนไอ้ข้อความเนี้ยมันไม่มีเลยนี่คิดเอาเองเลยคิดเอาเองแล้วตรรกะง่ายๆถ้าคิดแบบนั้นนะครับเปรียบเทียบถ้ามันมีคนกำลังจะเผาบ้านวางเพลิงเผาบ้านแล้วจะอ้างได้ไหมเพราะไอ้คนนี้มันถูกจับได้บ้านมีระบบดับเพลิงอยู่แล้วปล่อยให้เผาไม่ได้หรอกเพราะเขาอ้างว่าเสนอแก้112เนี่ยเดี๋ยวมีสภาตีตกได้มีกระบวนการตีตกแล้วถ้าอ้างแบบนี้มันอ้างตรรกะมันเหมือนมันต่างอะไรกับตรรกะที่ว่าคนกำลังจะเผาบ้านแล้วถูกจับได้แล้วอ้างว่าเฮ้ยบ้านคุณไฟไม่ไหม้หรอกเพราะมันมีถังดับเพลิงอยู่เยอะเลยเดี๋ยวคนก็มาดับได้มีไฟแช็กมีเพราะฉะนั้นไม่ต้องเอาผิดผมหรอกมันอ้างได้ไหมผมถามหน่อยเพราะฉะนั้นคำถามแรกก็คือล้มล้างการปกครองไหมตามกฎหมายนะล้มแล้วหรือไม่เนี่ยตอนนี้ยังไม่ล้มแต่ว่าพฤติกรรมเนี่ยเข้าข่ายล้มล้างหรือยังนะการดำเนินการซึ่งไม่ไกลเกินกว่าจะล้มล้างในอนาคตใกล้นั่นแหละเข้าข่ายล้มล้างแล้วเพราะถ้ารอให้ล้มสำเร็จมันไม่มีที่ไหนมาให้ร้องได้แล้วศาลก็ถูกล้มไปแล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นเขาไม่ต้องรอให้ล้มสำเร็จแล้วมีพฤติกรรมเข้าข่ายก็ถือว่าเข้าข่ายแล้วคำถามคือเข้าข่ายล้มล้างแล้วหรือยังก็ศาลวินิจฉัยเอกฉันท์ไปแล้วว่าเข้าข่ายครับแต่ยุบหรือไม่ยุบอันนี้รอศาลแล้วอย่ามาอ้างว่าศาลไม่ให้ความเป็นธรรมศาลไม่ให้ระยะเวลาอีกขยายให้3 ครั้งขยายเวลา3 ครั้งแล้วแล้วตอนยุบพรรคไทยรักษาชาติกับยุบพรรคอนาคตใหม่ใช้เวลาน้อยกว่าปัจจุบันอีกใช้เวลาตอนนั้นเต็มที่ไม่ถึง2 เดือนอันนี้2 เดือนกว่าแล้วนับจากวันที่กกต.ร้องศาลรัฐธรรมนูญอันนี้เป็นประเด็นกรณีของพรรคก้าวไกลที่แถลงเมื่อวาน